แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนประโยคนี้ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็คงจะเคยเล่นกันใช่ไหมล่ะครับโดยเฉพาะเด็กยุค 90 ซึ่งผมเองก็เกิดในยุคนั้นและไม่แน่ใจเลยว่าในยุคที่มีเทคโนโลยีและความทันสมัยแบบนี้จะยังมีเด็กๆเล่นกันอยู่หรือเปล่าก็คงต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการละเล่นที่สนุกอยู่เหมือนกันแต่เรื่องที่ผมจะเล่านั้นกลับไม่สนุกเลยครับเพราะมันเป็นเรื่องราวความหลอนและความแค้นของบางคนที่คิดจะกระทำกับอีกคนซึ่งถ้าจะให้สรุปสั้นๆมันก็คือเรื่องราวของการเล่นของหรือทำของใส่กันนี่แหละครับและเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากน้องฝึกงานคนหนึ่งในที่ทำงานซึ่งตอนที่ได้ฟังผมเองก็สนใจมากๆเพราะไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งนี้มาก่อนยังไงก็ขอให้คุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ในตอนนี้ได้โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับน้องฝนซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องนี้บอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องฝนเองและเกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วน้องฝนเล่าให้ผมฟังว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณย่าของน้องฝนป่วยอย่างไม่มีสาเหตุซึ่งท่านจะมีอาการร้องโอดโอยอยู่ตลอดเวลาทั้งพ่อและแม่ของน้องฝนรวมถึงญาติๆก็พากันเป็นห่วงเพราะพาไปหาหมอแล้วก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติจนกระทั่งคุณย่าของน้องฝนเกิดมีอาการชักและเป็นลมไปลูกหลานก็พาท่านไปที่โรงพยาบาลแต่หมอก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าท่านไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพอะไรซึ่งโรคที่เป็นอยู่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ในวันนั้นเองคุณย่าของน้องฝนก็จำเป็นจะต้องนอนที่โรงพยาบาลเนื่องจากอาการชักและเป็นลมคุณหมอจึงขอให้อยู่ดูอาการที่โรงพยาบาลไว้ก่อนและคืนนั้นคนที่อยู่เฝ้าไข้คุณย่าก็คือคุณอาของน้องฝนและตัวน้องฝนเองซึ่งโชคดีที่ตอนนั้นมีห้องคนไข้เดี่ยวว่างอยู่พอดีเลยทำให้คุณย่าของน้องฝนได้เข้าพักที่ห้องคนไข้เดี่ยวตามคำขอของคุณพ่อและคุณแม่ในช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มอาของน้องฝนก็ลงไปหาอะไรกินที่ชั้นล่างของโรงพยาบาลทิ้งให้น้องฝนอยู่กับคุณย่าที่นอนหลับอยู่คนเดียวในห้องน้องฝนเล่าให้ผมฟังว่าตอนนั้นคุณย่าของเธอกำลังหลับและหายใจแรงมากแล้วเสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนจะคล้ายกับเสียงกลนแต่ก็ไม่ใช่มันเหมือนกับเสียงครางหรือเสียงหวีดของลมเสียมากกว่าน้องฝนพยายามจะเรียกคุณย่าเท่าไหร่แต่คุณย่าก็ไม่ยอมตื่นประกอบกับที่พยาบาลเข้ามาพอดีแล้วก็ทำการวัดไข้และวัดความดันของคุณย่าที่มีอาการสลึมสลือและระหว่างที่กำลังตรวจเช็คอาการอยู่นั้นเองจู่ๆคุณย่าของน้องฝนก็เด้งตัวขึ้นมาจากที่นอนอย่างแรงซึ่งอาการเด้งตัวของคุณย่าทำให้ทั้งพยาบาลและน้องฝนเองก็ตกใจไปตามๆกันคุณย่านั้นไม่ได้ลืมตาหรือมีท่าทางศีรษะโอนเอ็นไปมาก่อนที่ปากจะเริ่มขยับและพูดออกมาอย่างไม่เป็นภาษาน้องฝนและพยาบาลจึงมองหน้ากันไปมาเลิกลักสุดท้ายพยาบาลก็เลยเข้าไปเขย่าที่ตัวของคุณย่าก่อนที่คุณย่าจะเอนตัวลงไปนอนอย่างแรงอีกครั้งเหมือนกับคนที่ไม่มีสติและควบคุมตัวเองไม่ได้พยาบาลบอกกับน้องฝนว่าจะเรียกคุณหมอเข้ามาเช็คอาการให้อีกครั้งน้องฝนจึงได้รีบโทรตามคุณอาให้ขึ้นมาหลังจากที่คุณหมอเข้ามาตรวจก็ไม่พบเจอความผิดปกติอะไรทั้งตัวเธอเองและคุณอาต่างก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติและคืนนั้นทั้งคืนคุณย่าของน้องฝนก็มีอาการอย่างนั้นอยู่ตลอดทำให้น้องฝนและคุณอานอนหลับไม่ค่อยสนิทมากนักจนกระทั่งเวลาเช้ามาถึงคุณย่าถึงได้ตื่นขึ้นแต่ก็ยังมีอาการร้องโอดโอยอยู่ตลอดเวลาสงสัยว่าน่าจะไม่ได้ป่วยทางกายแล้วล่ะคุณอาของน้องฝนพูดขึ้นขณะที่เข้าไปเช็ดตัวให้กับคุณย่าระหว่างที่รอคุณหมอและพยาบาลเข้ามาตรวจยังเด็กอยู่เอาไว้อาจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะคุณอาพูดกับน้องฝนอีกครั้งก่อนจะหันไปมองคุณย่าที่
ที่ตาแดงก่ำคล้ายกับจะร้องไห้ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้พูดอะไรนอกเสียจากบอกว่าเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาหลังจากช่วงเช้าที่คุณหมอและพยาบาลเข้ามาตรวจดูอาการก็อนุญาตให้คุณย่าของน้องฝนกลับไปพักผ่อนที่บ้านได้ซึ่งน้องฝนและอาก็อยู่รอทำเรื่องเอกสารค่าใช้จ่ายและพาคุณย่าออกจากโรงพยาบาลในช่วงเที่ยงเลยแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านคุณย่าก็ยังมีอาการแบบเดิมท้ายที่สุดแล้วในเมื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบได้ก็คงต้องพึ่งทางไสยศาสตร์แทนแม่ของน้องฝนก็รีบไปหาแม่ชีท่านหนึ่งซึ่งรู้จักกันและค่อนข้างจะคุ้นเคยกันดีทันทีที่ไปพบยังไม่ทันจะได้เอ่ยอะไรแม่ชีก็ทักขึ้นมามีคนในบ้านป่วยใช่ไหมแม่ของน้องฝนรู้สึกอึ้งและตกใจไม่ต่างจากน้องฝนเลยเพราะแม่ชียังได้ทักต่อไปอีกว่าเป็นอาการเจ็บป่วยแบบไม่มีสาเหตุพาไปรักษาก็ไม่หายใช่ไหมพามาเจอกันสิพามาก่อนจะถึงวันจันทร์นะรีบพามาให้เร็วที่สุดซึ่งวันที่แม่และน้องฝนไปหาแม่ชีนั้นคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ถ้าจะให้พามาก่อนจะถึงวันจันทร์ก็คงจะไม่ทันแน่ๆเพราะเราไม่มีรถและคุณย่าก็ไม่สามารถจะนั่งรถเดินทางนานๆได้แม่จึงตัดสินใจที่จะรอให้ถึงวันจันทร์ซึ่งมันก็ไม่ทันการเสียแล้วเพราะในเช้ามืดของวันจันทร์ที่แม่เข้าไปหาคุณย่าแม่ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยคลุ้งไปทั่วอีกทั้งยังมีแมลงวันตอมทั่วมุ้งคุณย่าเสียแล้วและสภาพศพของคุณย่าก็เน่าเร็วมากด้วยเหมือนกับเสียไปแล้วหลายวันทั้งที่เมื่อคืนยังพูดคุยกันอยู่เลยและตอนที่จัดงานศพของคุณย่าแม่ชีท่านนั้นก็เดินทางมาร่วมงานด้วยซึ่งไม่ได้มีการเชื้อเชิญจากแม่ของน้องฝนแต่อย่างใดบอกแล้วใช่ไหมว่าให้รีบพามาแล้วทำไมไม่พามาแม่ชีท่านนั้นดุแม่ของน้องฝนก่อนจะพูดเรื่องอื่นต่อซึ่งทำให้แม่พ่อและญาติของน้องฝนรู้สึกเป็นกังวลอยู่เหมือนกันไปหาตามที่บอกเขาจะช่วยได้คราวนี้แม่แนะนำได้แค่นี้นะคำแนะนำของแม่ชีท่านนั้นก็คือให้ไปหาร่างทรงซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีผมขอไม่บอกชื่อและที่อยู่นะครับเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและไม่อยากให้เป็นการเชิญชวนด้วยซึ่งร่างทรงที่ว่านี้เป็นร่างทรงของผู้หญิงและสิ่งที่ได้รู้มาก็คือมีคนทำของใส่ตระกูลของฝั่งทางคุณพ่อซึ่งน้องฝนเองก็ได้บอกกับผมว่าเธอนั้นไม่แน่ใจว่ารายละเอียดของการทำของใส่นั้นคืออะไรรู้แต่เพียงว่ามันเป็นของเขมรซึ่งมีชื่อว่ากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวผมเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินจากน้องฝนเหมือนกันว่ามีการทำของแบบนี้อยู่ด้วยคือการทำของใส่คนที่มีนามสกุลนี้ให้ค่อยๆตกตายไปตามกันซึ่งเริ่มจากหัวก็คือหมายถึงหัวหน้าครอบครัวหรือคนที่เป็นใหญ่ที่สุดในบ้านตามมาด้วยหางก็คือคนที่เป็นหลักในบ้านเช่นกันและกลางตลอดตัวก็คือเหล่าบรรดาลูกหลานทั้งหลายในตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยครับว่าคนที่ทำของนี้คือใครรู้เพียงอย่างเดียวว่าเป็นคนที่สนิทกันและอยู่ในครอบครัวเดียวกันจนหลังจากที่คุณย่าจากไปและได้มาพบกับร่างทรงพี่ชายคนโตของบ้านซึ่งก็คือลุงหมานเริ่มที่จะเจ็บป่วยแบบไม่มีสาเหตุขึ้นมาเช่นกันแม่และพ่อของน้องฝนก็พยายามจะหาทางแก้แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำได้ก็ทำได้เพียงแค่ต้องหาคนที่ทำของให้เจอก่อนเท่านั้นถึงจะหาทางแก้ได้แต่มันก็สายเกินไปแล้วลุงหมานจากไปโดยที่มีลักษณะเดียวกับคุณย่าคือหลับไปเฉยๆและมีกลิ่นเหม็นร่างกายก็เน่าเร็วกว่าที่ควรจะเป็นทุกคนเครียดกันมากเพราะถึงจะไม่อยากเชื่อแต่ก็คงต้องเชื่อว่ามีเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นภายในครอบครัวของตัวเองและคนต่อมาที่มีอาการชัดเจนมากก็คืออาวัน
ซึ่งเป็นอาคนเดียวกับที่ดูแลย่ากับน้องฝนที่โรงพยาบาลนั่นเองอาวันเริ่มมีอาการแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มพูดไม่รู้เรื่องและเริ่มที่จะมีอาการหวาดระแวงคล้ายกับคนไม่มีสติจนถึงขั้นควบคุมตัวเองไม่ได้และออกไปทำงานหรืออยู่ร่วมกับคนอื่นก็ไม่ได้ช่วงบ่ายของวันที่น้องฝนกลับมาจากข้างนอกก็เห็นอานั่งอยู่คนเดียวในบ้านซึ่งเปิดไฟไว้หมดในเวลากลางวันน้องฝนที่เห็นอาวันนั่งกอดเข่าอยู่คนเดียวที่มุมห้องก็เดินเข้าไปหาและถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่าคุณอาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่สายตาตอนที่อาวันเงยหน้าขึ้นมามองกลับเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและตื่นกลัวมันมาแล้วมันมาแล้วมันมากันเต็มไปหมดตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ใกล้ๆพูดจบอาวันก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งออกจากบ้านไปซึ่งน้องฝนเองก็รีบวิ่งตามออกไปทันทีแต่ยังไม่ทันจะพ้นประตูรั้วหน้าบ้านอาวันก็สะดุดขาตัวเองลื่นล้มหัวฟาดพื้นอย่างแรงจนสลบไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอาวันทำให้แม่และพ่อของน้องฝนตัดสินใจที่จะเรียกญาติๆที่เหลือมาพูดคุยกันแบบตรงๆแต่ยังว่าแหละครับถึงจะทำอย่างนั้นก็คงจะไม่มีใครยอมรับและบางคนก็ยังกล่าวหาว่าครอบครัวของน้องฝนงมงายอีกด้วยแต่หลังจากวันนั้นเพียงแค่ข้ามคืนจู่ๆแม่ของน้องฝนก็รู้ว่าใครเป็นคนทำของเพราะมีคนรู้จักที่สนิทกับคนนั้นมาบอกกับแม่ของน้องฝนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นพี่พรแม่ของน้องฝนพูดกับพ่อขึ้นมาในขณะที่ยังนั่งกินข้าวกันอยู่ยังไม่ทันที่พ่อของน้องฝนจะตอบอะไรจู่ๆพ่อของน้องฝนก็พ่นข้าวออกมาแล้วก็สำลัก พ่อไอและสำลักหนักขึ้นเรื่อยๆคล้ายกับจะอ้วกออกมาแต่ก็ไม่มีอะไรจนกระทั่งเริ่มมีเลือดกำเดาไหลออกมาแล้วก็มีเลือดออกมาจากการไอด้วยตอนนั้นน้องฝนบอกว่าเธอตกใจมากมันเครียดจนร้องไห้ออกมาเพราะกลัวว่าพ่อของเธอจะเป็นอะไรไปส่วนแม่ของเธอก็รีบเข้าไปดูพ่อในทันทีไม่นานพ่อของเธอก็ชักและดิ้นไปมาเหมือนกับคนที่เจ็บปวดทรมานจากการโดนยาพิษฝนรีบไปตามน้าขวัญมารีบไปน้องฝนรีบออกไปตามน้าขวัญที่อยู่บ้านข้างๆกันทันทีก่อนจะวิ่งกลับมาแล้วช่วยกันพยุงพ่อของเธอขึ้นรถน้าขวัญไปที่โรงพยาบาลเหตุการณ์นี้ทำให้ถึงจุดแตกหักระหว่างตระกูลของน้องฝนกับป้าพรทันทีซึ่งป้าพรนั้นเดิมทีไม่ใช่คนในตระกูลนี้ป้าพรเป็นภรรยาของลุงหมานแต่เพราะลุงหมานนั้นแกมีเมียหลายคนและมักจะทำตัวไม่ค่อยดีคือทั้งด่าทั้งว่าแต่ไม่ถึงกับตบตีเพราะป้าพรแกไม่ยอมทำอะไรดีแต่ใช้เงินของลุงหมานไปวันๆลุงหมานจึงไม่ค่อยอยากจะมีลูกกับป้าพรเลยนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ลุงหมานต้องมีเมียน้อยเพื่อที่จะมีลูกแต่เด็กก็ยังไม่ทันจะได้เกิดป้าพรที่มีความแค้นในตัวลุงหมานก็กลายเป็นแค้นคนทั้งครอบครัวเพราะคุณย่าเองก็เห็นดีเห็นงามที่จะให้ลุงหมานมีเมียน้อยเพื่อที่จะได้มีลูกหลานสืบสกุลป้าพรแกก็เลยยิ่งโกรธที่ไม่มีใครเห็นหัวแกก็เลยทำของใส่คนในบ้านแม่ของน้องฝนจึงตัดสินใจที่จะแก้ของทันทีซึ่งก็ออกเดินทางไปในคืนนั้นเลยเพราะถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็คงจะต้องเจอกับเรื่องร้ายๆมากขึ้นอีกและอาจจะมีคนจากไปมากกว่า2 คนก็ได้น้องฝนบอกกับผมว่าเธอเองไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากในการแก้ของเพราะเธอไม่ได้เดินทางไปด้วยและต้องอยู่เฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลแต่หลังจากที่แม่ของเธอกลับมาในวันถัดมาช่วงเย็นๆอาวันก็ตื่นจากการหลับที่ได้หลับไปในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาทันทีน้องฝนรีบเข้าไปเยี่ยมคุณอาซึ่งอยู่ในห้องคนไข้รวมทันทีที่เจมส์ลูกของอาวันบอก
มันน่ากลัวมากเลยนะที่อาเห็นมันเป็นเหมือนก้อนเงาดำๆมันตามอามาไม่ยอมหยุดแล้วมันก็พูดกับอาตลอดเวลาหลังจากที่ได้ฟังอาวันเล่าแล้วน้องฝนก็ขนลุกขึ้นมาทันทีเธอเองไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะเกิดขึ้นกับตัวเองเธอก็คงจะไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอนส่วนพ่อของเธอนั้นหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลไปเพราะอาการเลือดออกจากจมูกและปากรวมไปถึงที่หูอีกด้วยที่ตาก็มีรอยช้ำเลือดตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนคุณหมอเองก็ยังแปลกใจเพราะในตอนที่มาหานั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการวินิจฉัยอยู่ไม่นานทั้งพ่อและอาวันก็ออกจากโรงพยาบาลและมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆส่วนป้าพรเองกลับกลายเป็นคนสติไม่ดีไปและแม่ของน้องฝนก็คุยกับพ่อว่าควรให้แกออกจากบ้านไปเสียถึงแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าตอนนั้นป้าพรสติไม่ดีไปแล้วและอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้แต่พ่อและแม่ของน้องฝนก็ต้องใจแข็งเพราะคนที่คิดจะทำร้ายครอบครัวของตัวเองนั้นไม่สมควรที่จะได้รับการอภัยใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากน้องฝนซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งส่วนตัวผมเองก็เชื่อนะครับว่าคุณไสยมีจริงมันมีทั้งของขาวและของดำตัวผมเองก็เคยได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะและนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินมาจนอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังถ้าเรื่องของผมได้ถูกเล่าออกไปก็ขอขอบคุณทีมงานเล่าเรื่องผีมากๆนะครับขอบคุณครับ